ปฏิเสธไม่ได้ว่าความต้องการเป็นที่รักหรือได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมแต่ที่น่าแปลกก็คือแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นความต้องการลำดับต้นๆแต่น้อยคนนักที่จะรู้วิธีการครองใจผู้อื่นเพื่อสร้างความประทับใจรวมถึงมิตรภาพดีๆให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ วันนี้ Be Yourself Be Better เลยอยากจะนำเสนอ 6 วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณที่เดล คาร์เนกีได้เคยแนะนำเอาไว้ ใน 6 ข้อนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่น้อยคนนักที่สามารถทำมันได้ตลอดเวลา และหากคุณทำ 6 ข้อนี้ได้จนเป็นนิสัย คุณจะเป็นคนที่ไปนั่งอยู่ในใจของใครก็ได้แทบทุกคน ถ้าอยากรู้ว่า 6 ข้อนี้มีอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือเรื่องจุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์จากเดล คาร์เนกีที่เรียบเรียงโดยหลิวหยงเซิงนักเขียนชาวจีนในหนังสือเล่มนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องนะคะไว้มีโอกาสจะมาทยอยเล่าให้ฟังค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องของเราดีกว่าค่ะ6วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณมากันที่ข้อแรกก็คือใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอะไรคือการแสดงให้รู้ว่าเราใส่ใจเขาอย่างจริงใจล่ะคุณลองสังเกตทุกครั้งที่สุนัขของคุณเห็นคุณมันจะแสดงท่าทางดีใจกระดิกหางอยากกระโดดเข้ามากอดคุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบของมันวินาทีนั้นคุณจะสัมผัสได้ว่าคุณคือคนสำคัญของมันใช่ไหมคะคุณเลยชอบเล่นกับมันอยู่ใกล้มันรักมันนั่นแหละค่ะเพราะสุนัขรู้วิธีการใส่ใจเจ้าของมันอย่างจริงใจมันเลยได้เข้าไปครอบครองหัวใจของคุณยังไงล่ะคะ ทุกคนล้วนต้องการเป็นคนสำคัญหรือได้รับการยอมรับทั้งนั้น แต่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำตัวให้เด่นให้ดังเพื่อจะดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณอยากให้คนอื่นมาสนใจตัวเอง คุณก็ต้องเริ่มต้นด้วยการสนใจคนอื่นก่อน เช่นเริ่มทักทายถามสารทุกข์สุขดิบแสดงความเป็นห่วงเป็นใยพวกเขา เพราะทุกคนก็ต้องการเป็นคนสำคัญหรือได้รับความสนใจทั้งนั้นไม่ใช่คุณคนเดียว สิ่งที่ยืนยันความจริงข้อนี้ได้ดีก็คือเคยมีการทำสำรวจขององค์การโทรศัพท์ในนิวยอร์กแล้วพบว่าคำที่คนใช้พูดมากที่สุดก็คือคำว่าฉันใช้พูดถึง 3,990 ครั้งจากการสื่อสาร 500 ครั้งและคำว่าฉันมันแสดงถึงการให้ความสำคัญกับตัวเองค่ะ ขอยกตัวอย่างในเรื่องของการใส่ใจคนอื่นเพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะ มีนักมายากลคนหนึ่งที่ชื่อเชลตันเขาจัดการแสดงมาเกือบ 40 ปี มีผู้เข้าชมการแสดงของเขาถึง 60 ล้านคน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ และเขาสามารถสร้างรายได้ปีละ 2 ล้านเหรียญดอลลาร์ ซึ่งก็เยอะมากเหมือนกันในช่วงศตวรรษที่ 19-20เขาได้บอกว่าสิ่งที่เขาบอกกับตัวเองเสมอก่อนขึ้นแสดงก็คือฉันต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนที่พวกเขาทำให้ฉันมีชีวิตสุขสบายฉันต้องทำการแสดงที่ดีที่สุดให้กับพวกเขาฉันรักคนดูของฉันแล้ววันนี้คุณได้สนใจหรือใส่ใจคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวหรือเพื่อนของคุณบ้างไหมคะคอยทักทายหรือถามสารทุกข์สุขดิบกับเขาบ้างไหม ถ้ายังวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการลองเอาแนวคิดของเดล คาร์เนกีไปลองใช้ดูค่ะ อีกเรื่องนะคะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของคนที่ใส่ใจผู้อื่นอย่างจริงใจก็คือประธานาธิบดีโรสเวลล์ของอเมริกาที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีแต่คนชื่นชอบอยู่มาวันหนึ่งเขาได้พูดคุยกับภรรยาของเอเมอร์สันซึ่งเป็นผู้ช่วยของเขาเกี่ยวกับเรื่องของนกกระทาแล้วพยายามอธิบายลักษณะของมันเพราะเขารู้มาก่อนว่าเธอไม่เคยเห็นนกกระทา จนมาวันหนึ่งประธานาธิบดีโรสเวลล์โทรกลับมาที่บ้านของเอมเมอร์สันเพื่อบอกให้ภรรยาของเขามองออกไปนอกหน้าต่างเพราะนกกระทาอยู่ตรงนั้นถ้าคุณเป็นภรรยาของเอมเมอร์สันคุณจะรู้สึกอย่างไรคะคงรู้สึกดีที่ประธานาธิบดีที่งานยุ่งอย่างโรสเวลล์ยังจำเรื่องนกกระทาที่เคยคุยกันไว้ได้นั่นแหละค่ะความใส่ใจผู้อื่นจะทำให้คุณเข้าไปนั่งในหัวใจเขาได้ 2. จ
จงมีความสุขเข้าไว้และยิ้มให้กับคนอื่นคุณรู้ไหมคะว่าความหมายของการยิ้มก็คือการส่งพลังบวกหรือความสุขจากตัวคุณไปให้คนรอบข้างเพราะการที่คุณยิ้มแสดงว่าคุณมีความสุขและการยิ้มให้ผู้อื่นคือคุณต้องการแบ่งความสุขของตัวเองให้กับคนอื่นคุณลองสังเกตดูสิคะว่าถ้ามีคนยิ้มให้คุณไม่ว่าตอนนั้นคุณจะอารมณ์เสียมาจากไหนเมื่อคุณเห็นรอยยิ้มอย่างน้อยคุณก็จะต้องยิ้มตอบกลับไปและตอนที่คุณยิ้มตอบเนี่ยแหละค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไม่เชื่อคุณลองยิ้มที่หน้ากระจกคุณก็ได้ค่ะและลองสังเกตความรู้สึกตัวเองว่าดีขึ้นกว่าก่อนยิ้มหรือไม่นอกจากนี้เรื่องของการยิ้มยังช่วยให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นได้ด้วยแต่คุณต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะมีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนเดล คาร์เนกีได้สอนลูกศิษย์ของเขาก็บอกให้ทุกคนลองฝึกยิ้มทุกวันแล้วคุณสติงก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูบ้างเขาทำงานที่ตลาดหุ้นในนิวยอร์กงานค่อนข้างเครียดเลยทำให้เขาไม่ค่อยยิ้มและสิ่งนี้ก็ติดเป็นนิสัยของเขาไม่เคยยิ้มให้ภรรยาเลยหลังจากแต่งงานกันมา18 ปีเขาจึงได้ลองยิ้มให้กับเธอดูในวันแรกเธอดูอึ้งและไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าสามีของเธอยิ้มได้คุณสติงได้ลองยิ้มให้กับทุกคนที่เขาพบเจอเป็นเวลา2 เดือนเขาพบว่าคนเหล่านั้นก็ยิ้มตอบให้กับเขาชีวิตเขาดูมีความสุขมากขึ้นเขาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองจากยืนบ่นชีวิตหน้ากระจกเป็นยิ้มให้กับตัวเองที่หน้ากระจกทุกเช้าสิ่งนี้ทำให้มุมมองในเรื่องต่างๆของเขาเปลี่ยนไปมองโลกอย่างเข้าใจและมีความสุขกับตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นรอยยิ้มเป็นของฟรีเพราะฉะนั้นยิ้มให้กับตัวเองและคนรอบข้างบ่อยๆเพื่อเพิ่มความสุขให้กับตัวคุณและผู้อื่นนะคะ 3. จงจำชื่อของทุกคนที่คุณเคยคุยด้วยให้ได้บางคนอาจจะเถียงในใจว่าทุกคนเลยเหรอใครจะไปจำได้หมดแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าแค่คุณจำชื่อของคนที่คุณเคยพบหรือเคยคุยแค่ครั้งเดียวมันก็สร้างความประทับใจให้กับเขาหรือเธอคนนั้นแล้วนะคะเพราะชื่อมันแสดงถึงความเป็นคนคนนั้นแล้วถ้าคุณจำชื่อของเขาได้หมายความว่าเขาคนนั้นก็มีความสำคัญกับคุณจึงไม่แปลกที่จะทำให้เขาประทับใจในตัวคุณค่ะลองมาดูตัวอย่างเรื่องของชื่อว่ามันมีความสำคัญขนาดนั้นจริงๆหรือแอนดรูว์ คาร์เนกีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจค้าเหล็กมากๆในยุคนั้นถ้าเทียบกับยุคนี้ก็น่าจะประมาณเจฟ เบโซสหรืออีลอน มาร์กซ์การที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้เพราะเขาค้นพบว่าทุกคนให้ความสนใจกับชื่อของตัวเองและเขาก็ใช้วิธีนี้ในการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้คาร์เนกีสามารถจำชื่อพนักงานของเขาได้ทุกคนจึงไม่แปลกที่พนักงานจะรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญของคาร์เนกีทำให้เขาสามารถซื้อใจลูกน้องได้หรือว่าในช่วงวัยเด็กของคาร์เนกีเคยมีเหตุการณ์ที่กระต่ายของเขาคลอดลูกออกมาเยอะเกินไปจนเขาไม่มีเงินไปซื้ออาหารมาเลี้ยงกระต่ายได้ทั้งหมดเขาก็เลยเกิดไอเดียโดยไปถามเพื่อนบ้านว่าทุกคนมีใครสนใจจะนำอาหารมาเลี้ยงกระต่ายไหมถ้ามีเขาจะให้10 คนคนนั้นในการตั้งชื่อกับกระต่ายตัวนั้นหรือตอนที่เขาเป็นนักธุรกิจแล้วและได้แข่งขันกันในธุรกิจรถยนต์ขนาดเล็กกับคุณเบิร์มแล้วก็เจ็บตัวไปไม่น้อยด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นคาร์เนกีเลยเสนอให้ทั้งสองหยุดแข่งขันกันแล้วมาร่วมทำบริษัทเพื่อที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันจะดีกว่าคุณเบิร์มรับฟังแต่ยังไม่ตัดสินใจจนสุดท้ายเขาถามว่าแล้วบริษัทจะให้ชื่อว่าอะไรคาร์เนกีก็ตอบว่าชื่อบริษัทก็คือบริษัทเบิร์มสิ่งนี้ทำให้คุณเบิร์มสนใจแล้วเรียกคาร์เนกีเข้ามาคุยแผนงานกันต่อที่ออฟฟิศเขาเห็นไหมคะว่าการจำชื่อนั้นมีความสำคัญแค่ไหนแล้วยิ่งคุณต้องทำงานปฏิสัมพันธ์กับผู้คนด้วยการจำชื่อคนที่ทำงานด้วยยิ่งช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะคนเหล่านั้นจะมองว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาและจะต้อนรับคุณมากขึ้นด้วยลองเอาหลักการนี้ไปใช้ดูนะคะ 4. เป็นผู้ฟังที่ดีเพราะการรับฟังผู้อื่นก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการแสดงความเคารพพวกเขาไม่มีใครอยากฟังเรื่องของคนอื่นหรอกค่ะทุกคนอยากเล่าเรื่องของตัวเองและหาคนรับฟังเรื่องของตัวเองมากกว่าดังนั้นถ้าคุณเป็นนักฟังที่ดีคุณจะได้เปรียบคนอื่นๆและเข้าไปนั่งในใจของคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนค่ะแต่การจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้คุณต้องใจเย็นและฟังอย่างตั้งใจการเป็นผู้ฟังที่ดียังช่วยให้คุณแก้ไขปัญหา
ต่างๆกับลูกค้าหรือคนรอบข้างคุณได้เพราะเมื่อคุณตั้งใจฟังเขาจริงๆคุณจะรู้ความต้องการของเขาสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือหากยังแก้ปัญหาให้ไม่ได้ก็สามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาท่าทีของเขาก็จะเบาลงนักขายเก่งๆหลายๆคนไม่ใช่คนที่พูดเก่งนะคะแต่เขาคือคนที่ฟังเก่งต่างหากฟังจนรู้ความต้องการของลูกค้าและสามารถหาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์มาตอบโจทย์ลูกค้าได้แล้วขอยกตัวอย่างของการเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อให้คุณได้เห็นภาพนะคะ ณร้านเสื้อสูทแห่งหนึ่งลูกค้ามาขอเปลี่ยนเสื้อสูทเพราะว่าสีตกไปทำเสื้อตัวอื่นของลูกค้าเลอะพนักงานในร้าน2 คนยืนยันไม่ให้เปลี่ยนเพราะลูกค้าซื้อเสื้อสูทราคาถูกก็ต้องสีตกเป็นธรรมดาอีกทั้งการซักเสื้อสูทครั้งแรกสีตกอยู่แล้วแค่นี้ลูกค้าไม่รู้หรอคำพูดของพนักงานทั้งสองยิ่งทำให้ลูกค้าโกรธมากแต่แล้วผู้จัดการร้านก็เข้ามาห้ามทับได้ทันเขาทำแค่3 ขั้นตอนคือ 1. นั่งฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างตั้งใจจากลูกค้า 2. ผู้จัดการแสดงความเข้าใจและเห็นใจลูกค้าและบอกว่าทางร้านไม่ควรขายเสื้อผ้าแบบนี้ให้กับลูกค้า 3. เขายอมรับว่าเป็นความผิดของทางร้านเองและยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างเมื่อได้ฟังแบบนี้ลูกค้าตอนแรกที่อยากจะมาเปลี่ยนเสื้อสูทเลยเปลี่ยนใจว่าลองทำตามคำแนะนำของผู้จัดการเอาเสื้อสูทนี้กลับไปซักอีกครั้งถ้าสียังตกค่อยมาเปลี่ยนก็ยังได้เห็นไหมคะว่าถ้าเราไม่ฟังกันยืนอยู่ในจุดของตัวเองเท่านั้นเราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ซ้ำยังทะเลาะและไม่เข้าใจกันมากขึ้นอีกแต่หากลองใจเย็นเป็นผู้ฟังที่ดีก็สามารถทำให้สถานการณ์ที่กำลังบานปลายคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ค่ะ 5. เลือกหัวข้อที่คนที่คุณคุยด้วยชื่นชอบอย่างที่บอกว่าเราทุกคนเป็นนักเล่าค่ะก็นักเล่าเรื่องของตัวเองดังนั้นหากใครมาชวนเราคุยในเรื่องที่เราสนใจมันก็จะเป็นการสร้างมิตรภาพที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งเลยค่ะถ้าคุณอยากให้คนอื่นชอบคุณจะต้องให้ความสนใจกับคนอื่นก่อนถามคำถามในสิ่งที่คนคนนั้นชื่นชอบแล้วอยากจะตอบเชียร์ให้เขาพูดถึงสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เกี่ยวกับพวกเขามากขึ้นถ้าคุณไม่เชื่อว่าหลักการนี้ได้ผลลองฟังตัวอย่างนี้ดูนะคะคุณดูฟาโนเป็นผู้จัดการร้านขนมปังแห่งหนึ่งแล้วต้องการนำขนมปังในร้านของตัวเองไปขายให้กับโรงแรมใหญ่ๆเขาพยายามในเรื่องนี้มา4 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการไปดักรอพบผู้จัดการโรงแรมทุกอาทิตย์เพื่อที่จะทำธุรกิจให้ได้หรือไปเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของผู้จัดการจนสุดท้ายคุณดูฟาโนได้เรียนรู้หลักการข้อนี้เขาจึงไปสืบมาแล้วรู้ว่าจริงๆแล้วผู้จัดการโรงแรมเป็นคนที่สนใจในกิจกรรมของสมาคมโรงแรมเพราะตัวเองเป็นประธานอยู่คุณดูฟาโนจึงพยายามเข้าร่วมประชุมกับสมาคมด้วยแล้วได้โอกาสเจอกับผู้จัดการโรงแรมคนนั้นเขาก็ชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับสมาคมและดูผู้จัดการโรงแรมคนนั้นก็ดูถูกใจที่ได้คุยกับคุณดูฟาโนแถมยังทิ้งท้ายเชิญเขาไปร่วมงานด้วยวันต่อมาคุณดูฟาโนได้รับโทรศัพท์จากโรงแรมให้เอาตัวอย่างสินค้าและรายการสินค้าไปเสนอที่โรงแรมเห็นไหมคะว่าบางทีคอนเน็กชันมันก็เกิดจากการพูดคุยที่ถูกที่ถูกเวลาค่ะ 6. คุณต้องทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญโดยการชื่นชมจุดเด่นหรือข้อดีของผู้อื่นหรือคุณคิดว่าคุณอยากให้ใครทำตัวอย่างไรกับคุณก็แค่ทำตัวแบบนั้นกับคนอื่นก่อนหรือการจะใช้คำพูดง่ายๆอย่างเช่นขอโทษขออนุญาตได้โปรดช่วยได้ไหมไม่ทราบว่ารังเกียจไหมขอบคุณมากคำพูดเหล่านี้จะช่วยให้คุณเจอปัญหาน้อยลงและคุณก็จะดูเป็นคนที่สง่างามมากขึ้นอย่างที่บอกไว้ว่าทุกคนอยากเป็นคนสำคัญถ้าเราให้ความสำคัญกับเขาเราก็จะได้ความสำคัญและมิตรภาพดีๆตอบกลับมาอย่างแน่นอนเรามาทวนกันดีกว่าว่า6 วิธีที่เพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณมีอะไรบ้าง 1. ใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจ 2. จงมีความสุขเข้าไว้และยิ้มให้กับคนอื่น 3. จงจำชื่อของทุกคนที่คุณเคยคุยด้วยให้ได้ 4. เป็นผู้ฟังที่ดี 5. เลือกหัวข้อที่คนที่คุณคุยด้วยชื่นชอบ 6. คุณต้องทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญก่อนจากการขอฝากคำคมของเดล คาร์เนกีถ้าท่านอยากได้น้ำผึ้งจงอย่าเตะรังผึ้ง
หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ